สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กล้วยก็จะมาแนะนำการทำรายการหักเบี้ยประกัน AIA อัตโนมัติผ่านตู้ ATM และระบบแอปพลิเคชันออนไลน์ของธนาคารนะคะเพื่อนๆสามารถค้นวิธีการชำระเบี้ยประกันได้ใน Google โดยพิมพ์คำว่าการชำระเบี้ยประกัน AIA แล้วเลือกช่องทางชำระเบี้ยประกันสามารถทำผ่านตู้ ATM หรือจะส่งเป็นเอกสารเข้าบริษัทโดยทางไปรษณีย์ก็ได้ซึ่งก็ต้องโหลดแบบฟอร์มจากในอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะคะเพื่อนๆก็ทำรายการตามตัวอย่างในคลิปที่กล้วยโชว์แสดงให้ดูได้เลยนะคะซึ่งกล้วยคิดว่าค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกันค่ะถ้าหมายเลขกรมธรรม์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว T Thailand ก็ให้เปลี่ยนตัว T Thailand เป็นเลข9นะคะถ้าเป็นตัว M Man นะคะก็ให้เปลี่ยนเป็นเลข2ถ้าเป็นตัว U-turn ก็ให้เปลี่ยนเป็นเลข8และก็ถ้าเป็นกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุที่ขึ้นต้นด้วย P Poland นะคะก็ให้เปลี่ยนเป็นเลข1ค่ะแต่ถ้าเป็นการทำรายการหักบัญชีผ่านธนาคารออมสินหรือธกส.ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรอะค่ะต้องยื่นแบบฟอร์มผ่านธนาคารให้ธนาคารอนุมัติก่อนถึงจะเอามาส่งกับบริษัทได้อีกทีหนึ่งนะคะและการหักผ่านบัญชีเนี่ยสามารถหักผ่านบัญชีของบุคคลใดก็ได้นะคะถ้าเจ้าของบัญชีเขายินยอมค่ะและถ้าส่งเอกสารเป็นเกี่ยวกับเป็นกระดาษอะค่ะต้องแนบรายการหน้าสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกเซ็นรับรองสำเนามาพร้อมแบบฟอร์มด้วยนะคะหากเป็นธนาคารกรุงศรีเนี่ยสามารถทำผ่านในแอปพลิเคชันได้เลยโดยเลือกรายการหักบัญชีอัตโนมัติตามตัวอย่างที่กล้วยนำเสนอให้ในคลิปนี้แล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจสงสัยยังไงก็สามารถโทรมาหากล้วยได้นะคะเบอร์โทรก็0866735499หรือไลน์มาหากล้วยก็ได้ก็คือ ID Line นะคะ AIA 83ตัวง่ายๆค่ะเพื่อนๆสามารถติดต่อกล้วยได้ทาง YouTube ก็คือกล้วย AIA เพจกล้วยก็คือถาปณีพิริยะพิสิทธิ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่ากล้วยพยายามเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแต่ว่าระบบของเพจ Facebook ไม่ให้เปลี่ยนค่ะแล้วก็สามารถติดต่อกล้วยได้ทาง Facebook ได้เหมือนกันก็คือพิมพ์คำว่าถาปณีพิริยะพิสิทธิ์หรือกล้วย AIA ก็ได้หรือเสิร์ชชื่อกล้วยนะคะหรือเบอร์โทรก็ได้ค่ะใน Google ข้อมูลเกี่ยวกับกล้วยก็จะโชว์ออกมาใน Google เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าติดต่อตัวแทนไม่ได้ไม่รู้จะติดต่อที่ไหนนะคะเมลของกล้วยก็มีนะคะอีเมลก็ thailand81652hongkong@hotmail.com ค่ะและการชำระเบี้ยประกันนะคะเพื่อนๆยังสามารถชำระผ่าน True Wallet ได้เลยนะคะก็คือเป็นของ True Money ค่ะเราสามารถซิงค์พวกบัตรเครดิตพวกธนาคารเข้าใน True Money ได้เลยก็คล้ายๆกับที่เมืองจีนนะคะ Alipay ของจีนหรือ WeChat ของจีนนะคะที่เราสามารถเชื่อมบัตรเครดิตเชื่อมบัญชีธนาคารเข้ากับทาง WeChat Alipay ได้ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ True Money ค่อนข้างจะ
สะดวกสบายสามารถชำระสินค้าได้ทุกอย่างเลยค่ะทั้งค่าประกันค่าน้ำค่าไฟค่าสินค้าค่าบริการสารพัดค่าจ่ายผ่าน True Money ซึ่งสะดวกสบายมากๆค่ะหากคุณใช้เงินซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นวันหนึ่งคุณก็จะต้องขายสิ่งที่จำเป็นเช่นบ้านหรือเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตในวันหนึ่งหากคุณไม่รู้จักที่จะใช้จ่ายอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะอัศวิน52 A88 ซื่อตรงมั่นคงฉับไวบริการดุจญาติมิตรนอกจากประกันชีวิตประกันสุขภาพการวางแผนการเงินกองทุนรวม AIA Unit Link และกองทุนรวมอื่นๆแล้วเนี่ยอัศวิน 52A88 ทีมของเราก็ยังมีประกันรถประกันบ้านบริการให้กับเพื่อนๆด้วยมีประกันเดินทางด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆเดินทางท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะและสุดท้ายนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆออมก่อนจะใช้จ่ายเพื่อความสุขสงบในบั้นปลายชีวิตนะคะเพราะคนเราเนี่ยไม่มีเงินก็อยู่บนโลกนี้ลำบากต้องมีให้พอกินพอ